สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับของการทำเครื่องบินดอร์เนีย228ลำนี้นะครับวันนี้จะอยู่ในขั้นตอนของการเก็บงานนะครับเก็บอะไรไปบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็คือตรงแท่นวางมอเตอร์นะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็หลังจากที่เราขึ้นรูปไว้เมื่อวานนี้แล้วนะครับวันนี้เราก็มาขัดเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับประมาณนี้นะครับแต่ในส่วนฝาปิดมอเตอร์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ทำทีหลังตอนทำสีนะครับในส่วนนี้เนี่ยมันจะมีปล่องตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ทำตอนทำสีอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนแท่นวางมอเตอร์ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราขึ้นโครงไว้เมื่อวานนี้นะครับผมก็มาตัดตรงนี้ออกนะครับเพื่อให้มันได้ส่วนของเขานะครับแต่ว่าข้างหลังตรงนี้เนี่ยผมต้องคงเอาไว้นะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นฐานยึดเกาะมอเตอร์นะครับผมกลัวว่าถ้ามันมีอยู่แค่นี้มันจะยึดเกาะมอเตอร์ไม่ค่อยดีนะครับแต่ในส่วนท้ายนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาท่อมาปิดไว้นะครับของจริงของเขาเนี่ยมันจะมีท่อออกมาตรงนี้นะครับเป็นท่อของเทอร์โบพ็อปนะครับก็เดี๋ยวค่อยเอาท่อมาปิดตรงนี้อีกทีนึงนะครับในส่วนของปีกเครื่องบินตรงนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น3ช่วงนะครับก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยผมจะแบ่งเป็น3ช่วงเลยนะครับก็คือช่วงแรกเป็นช่วงของแอรอนก็คือช่วงนี้นะครับนี่ครับนี่ตรงนี้ผมจะแบ่งเป็น1ช่วงนะครับส่วนช่วงที่2เนี่ยจะเป็นช่วงของแฟบนะครับก็จะมาถึงตรงนี้นะครับส่วนช่วงที่3ตรงนี้นะครับก็เป็นช่วงปีกที่อยู่ติดกับตัวลำนะครับเห็นไหมครับมันจะมีทั้งหมด3ช่วงนะครับส่วนในแฟบตรงนี้นะครับสาเหตุที่ผมต้องทำยื่นออกมาเนี่ยเพราะอะไรนะครับเพราะว่าของจริงเนี่ยแฟบของเขาก่อนที่แฟบจะทำงานนะครับแฟบของเขาเนี่ยมันจะยื่นออกมาก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดแฟบให้กดลงไปแบบนี้นะครับทีนี้ว่าในโมเดลของเราเนี่ยเราไม่สามารถทำยื่นออกมาได้นะครับผมก็เลยทำยื่นออกมาเองซะเลยให้มันดูเหมือนว่ากำลังจะเปิดแฟบนะครับหลังจากที่เราแบ่งปีกเป็น3ช่วงเสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำปลายปีกของแอรอนแล้วก็ปลายปีกของแฟบให้มันมีความหนาเท่ากันนะครับสมมุติว่าปลายปีกอันเนี้ยมันหนาประมาณ3มิลนะครับตรงนี้ก็ต้องหนา3มิลเท่ากันนะครับง่ายๆก็คือว่าเราต้องมาสโลปตรงนี้ลงครับนี่ครับเรามาสโลปในส่วนนี้ลงแล้วก็ตามด้วยสโลปในส่วนนี้ลงนะครับเพื่อให้ปลายปีกมีความหนาเท่ากันนะครับในส่วนของแฟบนะครับผมจะไล่ความบางมาจนถึงท่อนแรกของปีกตรงนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นท่อนแรกของปีกนะครับนี่ซึ่งมันจะมีความเหลื่อมกันอยู่นะครับมันจะเป็นสันสวยๆเลยเห็นไหมครับนี่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับการไล่ความบางของปีกตรงนี้นะครับนี่ครับสาเหตุที่ต้องไล่3ช่วงตรงนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถตัดปีกครั้งเดียวให้มันออกมาเป็น3ช่วงตรงนี้ได้ถ้าตัดแบบเดียวกันเนี่ยความหนาตรงนี้มันจะไม่เท่ากันนะครับส่วนสิ่งที่เราต้องการนะครับเราต้องการโฟมที่มันเป็นฝั่งละท่อนแบบนี้นะครับโดยไม่มีรอยต่อนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยต้องตัดเป็น3ท่อนแล้วก็เอามาต่อกันนะครับซึ่งมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมันสู้การใช้โฟมทั้งแผ่นเดียวเหลาเอามันจะเวิร์กกว่านะครับนี่ครับการแบ่งช่วงปีกนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมว่าเราต้องรักษาแอร์ฟอยล์ให้มันคงที่อยู่ตลอดเวลานะครับนี่ครับพยายามรักษาแอร์ฟอยล์เอาไว้นะครับเพราะว่ามันสำคัญมากนะครับในส่วนของลำตัวนะครับการเก็บงานขั้นสุดท้ายก็คือทำในส่วนนี้ครับนี่ครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ยที่มันจะยื่นขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ครับอันนี้เป็นส่วนที่เราต้องผ่าแล้วก็ทำเพิ่มขึ้นมานะครับนี่ครับการผ่าเห็นรอยผ่าปะนี่ครับเราต้องผ่าแบบนี้นะครับทีนี้ว่าข้างในเนี่ยผมใส่ไม้เข้าไปด้วยนะครับมันก็จะแข็งแรงหน่อยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องยึดกับที่ยึดปีกด้วยนะครับนี่ครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับพอมองจากด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะไล่ปีกให้ดูนะครับนี่ครับ
โอเคนะครับสำหรับการเก็บงานเครื่องบินดอเนี่ย228ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับลำนี้อย่างที่บอกครับไม่เคยทำมาก่อนนะครับมันอาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคำแนะนำนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ